ใช่ครับดูครับราวัสันโอ้ลูกนี้สินมองว่าไปขวางสุเมธอยู่โตเนี่ยจะเป็นเหลืองที่2แล้วเป็นแดงครับโอ้สุเมธอยู่โตเหลืองที่2แล้วเป็นแดงเลยครับเจตนาเลยครับต้องหามเลยครับทางด้านของสุเมธอยู่โตนี่ครับโอ้จังหวะแบบนี้เนี่ยนี่คือกรณีศึกษาที่จะต้องศึกษากันต่อไปครับเรื่องของรถปฐมพยาบาลที่จะต้องสามารถวิ่งเข้ามารับนักเตะที่โยฮันมาเชลถูกเปลี่ยนออกนะครับแล้วส่งสุริเดชเสาไทยสงลงไปเล่นแทนนะครับ10 คนของชัยนาท FC กับสถานการณ์ที่เราบอกว่าพวกเขาเหลือ10 คนแล้วสกอร์เสมออยู่1 ประตูรัชพลนาวันโนเบิ้ลแล้วต้องเซตในเรื่องของการครองบอลด้วยครับลงเล่นน้อยกว่าแล้วให้ลูกนี้ได้สวยทับฟ้าโยกหนีไหลใส่พานให้ลูกนี้ที่ติดขึ้นมาแล้วมีโอกาสจบด้วยการยิงเรียบร้อยเลยครับลูกยิงของยุทธจักรป้องกันครับมาเรื่อยๆแล้วจบด้วยการยิงประตูต่อ1ชัยนาท FC กลับมานำอีกครั้งครับนาทีที่78ครับโอ้โหต้องบอกว่าจ่ายสวยมากเลยครับบูโดซานโตสจี้บอลแล้วตัดเข้ามาตรงกลางฝากให้กับรอวัตสันถึงเกมลูกนี้แล้วเปิดโค้งเข้ามาด้านในมีโอกาสได้หมงแล้วซัดลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห2 ประตูต่อ 2ครับซัดเต็มข้อเลยครับเรียบร้อยครับลูกยิงของอเล็กซ์ลุยส์ดาคอสตาครับช่วยท่าเรือเป็นเสมอได้ประตูตีเสมอในช่วงท้ายเกมเหมือนในครึ่งแรกอีกแล้วครับ2 ประตูต่อ 2ครับโอ้โหตัวแรกอย่างเป็นทางการนะครับกับสีเสื้อใหม่อย่างการท่าเรือไทย FC ของอเล็กซ์ดาคอสตาครับอ้าวแล้วตอนนี้มีแฟนท่าเรือลงมาในสนามด้วยครับโอ้โหสะใจเลยครับในสนามครับดูครับนี่ครับคนนี้นี่คือคนที่ลงไปในสนามแล้วเหมือนกับว่าจะไปโอ้โหเหมือนกับว่าจะลงแล้วแฟนบอลก็ดูครับแฟนบอลส่วนใหญ่เนี่ยจะมาโจมตีแฟนบอลที่ลงไปในสนามนะครับเพราะว่าเป็นทำอย่างนี้เนี่ยทีมจะเสียชื่อแล้วก็ต้องไปโดนดีใจในสนามครับเพราะว่าทุกครั้งที่ลงสนามเนี่ยจะถูกปรับนะครับถ้าบอลลงภายในสนามเนี่ยก็จะโดนปรับไป10,000 บาทเปิดโค้งมาจังหวะนี้เนี่ยยังติดแนวรับของท่าเรือแล้วก็ผู้สินชัยเลิศงามสมนะครับปานกวีจบเกมนะครับเป็นทางด้านของการท่าเรือแห่งประเทศไทยนะครับหรือว่าการท่าเรือไทย FC ครับเปิดบ้านเสมอกับชัยนาท FC นะครับ2 ประตูต่อ 2แบบสุดมันนะครับท่าเรือได้2 ประตูจากทางด้านของบูโน่ซานโตสกับทางด้านของอเล็กซ์ลุยส์ดาคอสตาครับขณะที่ชัยนาทได้2 ประตูจากทัพฟ้าบุญมาตุลแล้วก็ยุทธจักรก้อนจันทร์นะครับแบ่งกันไปทีมละ1 แต้มพร้อมกับสถิติของชัยนาทครับสถิตินอกบ้าน